โลกของเราทุกวันนี้ถูกเขย่าหรือว่าถูก disrupted ตลอดเวลานะครับเทคโนโลยีระลอกแล้วระลอกเล่าความท้าทายระลอกแล้วระลอกเล่านอกไปจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์อีกด้วยเราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าแล้วสถานศึกษามหาวิทยาลัยเองล่ะครับจะต้องปรับตัวอย่างไรท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้สถาบันการศึกษาจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะย้ำให้มั่นใจว่ามีการเรียนและมีโมเดลการศึกษาที่ดีที่สุดเพื่อนำไปสู่การวิจัยที่เรียกกันว่า frontier research นั้นอย่างไรกันบ้างในอารยธรรมของโลกนะครับมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาแค่3ครั้งแต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันมีอีกยุคหนึ่งที่คาดการณ์ว่าจะมาถึงคือยุคที่4 driver เนี่ยคือ AI แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่สถาบันวิทยาสิริเมธีนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะการสร้าง research โดยเฉพาะยิ่ง research ที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้าอย่าง frontier research ที่นี่เรามีบริษัทชื่อว่าวิซับแล้วเราให้เงินทุน10 ล้านกับอาจารย์ที่มีเทคโนโลยีนะฮะมีฟอนเทียร์เทคโนโลยีที่เอาไปทำเป็นบริษัทเหมือนที่ซิลิคอนวัลเลย์ที่เราอยู่นี่จะเรียก physical AI AI ใส่เข้าไปในกายภาพคือโรบอทโทษนะอันนี้ตรวจข้างในเข้าไปอยู่ในท่อเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบ2 ผ่านกำลังขยายสูงขึ้นก็จะถึงระดับ150 ล้านเท่าโหอันนี้คือหลายสาขานะ medical ด้วย robotic mechanic engineering information system machine learning เฮียวิทย์ใช้ iPhone ไหมผมใช้ตอนนี้ขายอยู่800-900 เหรียญละถามว่าคนประกอบได้กี่ตังค์ฉะนั้นการที่เรารับ FDI แล้วเราประกอบแล้วเราส่งออกเยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราได้มาร์จิ้นเยอะๆนะต้องมีเทคโนโลยีของตัวเองแล้วนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องมี Frontier Research และรัฐบาลต้องสนใจเรื่องนี้ไม่ใช่สนใจว่าเราจะได้มีคนมาลงทุนเท่าไหร่การน่าชื่นใจมากคือผมไม่เคยรู้ว่าเรามีอย่างนี้ตอนนี้ผมว่าสำคัญคือทำให้คนไทยตระหนักว่านักวิทยาศาสตร์สำคัญอย่างไรรูปแบบของเขานั้นเป็นอย่างไรและทำไมจึงต้องใช้รูปแบบนี้และสามารถตอบโจทย์ในการที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้าไกลๆได้อย่างไรโดยวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกสภาสถาบันวิทยาสิริเมธีนะครับซึ่งอีกวงหนึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านจะรู้จักนะครับท่านก็คืออดีต CEO ของปตท.ดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรอาจารย์ไพรินทร์ครับศตวรรษที่21มีแต่คนบอกโลกถูกเขย่าเยอะเปลี่ยนแปลงเยอะจนเราไม่รู้จะทำอะไรแต่คนบอกว่าตัวที่ขับดันเยอะที่สุดคือ AI พอผมมาที่ Vistech ผมก็ต้องถามว่า Vistech นโยบายของเรากับการเปลี่ยนแปลงโลกวันนี้มันมีความเชื่อมโยงกันยังไงครับอาจารย์Vistech เป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นสถานที่สำหรับผลิตนักวิจัยชั้นนำเราก็ต้องเกาะไปกับสถานการณ์ของโลกด้วยแต่กระแสที่แรงที่สุดในสถานการณ์ของโลกในขณะนี้ก็คือเรื่องของ AI แต่ถามว่าทำไมคำนี้ถึงบอกว่าเป็นกระแสโลกที่รุนแรงเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เสนอว่าในอารยธรรมของโลกนะครับมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาแค่3ครั้งแต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันมีอีกยุคหนึ่งที่คาดการณ์ว่าจะมาถึงคือยุคที่4ยุคที่เป็นสังคมอุดมปัญญา driver เนี่ยคือ AI ปัญญาประดิษฐ์แล้วเผอิญว่าเราเข้าสู่ยุคนั้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2022 ที่เมื่อกี้พูด3 ปีที่ผ่านมานี่นะครับอาจารย์ทีนี้พอเราเข้าสู่ยุค AI เนี่ยโลก 4.0 เนี่ยนะฮะมันไม่เดิมละโลก 4.0 บอกว่าคุณต้องรู้หลายอย่างประกอบกันเขาเรียกว่า multidisciplinary โอเคคุณควรจะรู้หลายๆเรื่องและทุกคนจะต้องรู้ดิจิทัลเราเรียกว่า Digitalacy นะฮะเป็น multidisciplinary Digitalacy แล้ว flexible กับ lifelong คือเราจะไม่ front heavy ต้องเป็น lifelong learning ใช่ไม่ใช่ front end เรียนจนจบแล้วไม่เรียนที่อเมริกาเด็กจบ high school จะไม่ไป college เขาจะไปหาตัวตน1 ปีโอเคหรือว่าไม่ต้องจบ college ก็ทำงานกับ Google ได้ไม่ต้องมีปริญญาแต่ว่าคุณต้องเรียนรู้เรื่อยๆนะเป็น lifelong แล้วเพื่ออะไรเพื่อผลิต entrepreneur การศึกษา 4.0 เนี่ยเราไม่ได้ผลิตคนไปเป็น professional เราผลิตมันเป็น entrepreneur ใช่ไหมที่นี่เรามีบริษัทชื่อว่าวิซับแล้วเราให้เงินทุน10 ล้านกับอาจารย์ที่มี Frontier Technology ที่เอาไปทำเป็นบริษัทเหมือนที่ซิลิคอนวัลเลย์อาจารย์สามารถมาขอทุนแล้วไปทั้งบริษัทวิซับนี่ถ้าผมจะมันเหมือนกับ Vistech บวกกับสตาร์ทอัพคือก็สามารถเป็น entrepreneur ต่อไปได้เลยใช่โดยวิเศษเราตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วบริษัทพวกนี้ให้ seed money เป็น angel fund เข้าใจแล้วไม่ต้องไปวิ่งหาระดมแล้วคุณก็ไปทำเป็นซีรีส์ A ซีรีส์ B ซึ่งตอนนี้มันมีประมาณ5บริษัทนะทำ AI ก็มีทำอะไรก็มีถ้าเฮียวิทย์อยากจะเอา AI ไปใช้เฮียวิทย์ไม่ต้องไปจ้างนักวิทยาศาสตร์มาทำ AI นะเฮียวิทย์ก็จ้างบริษัทนี้เขาก็มีโมเดลเขาก็สามารถทำอะไรได้สำหรับตัวมหาลัยเนี่ยเราได้ท่านอาจารย์จำหลัดนะฮะท่านอธิการท่านเป็นคนมาวางแผนทั้งหมด
โดยที่นี่คือเราอย่าห่างจากกรุงเทพเยอะมาก เราตั้งใจว่าโรงเรียนและมหาลัยดีที่สุดเนี่ยควรอยู่ใกล้อินดัสทรีมากที่สุดอินดัสทรีมากที่สุดอยู่ที่นี่อีสเทิร์นซีบอร์ดจากนี่รัศมี20 กิโลนะเฮียวิทย์มีทั้งโรงประกอบรถเบนซ์โรงประกอบเครื่องยนต์เจ็ตของโรลส์รอยซ์โรงประกอบรถ BYD อะไรอยู่ที่นี่หมดฉะนั้นเรามาอยู่ที่นี่เราจะอยู่ใกล้แต่พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บโรงเรียนกับมหาลัยก็จะเป็นโรงเรียนประจำนะฮะเป็นโรงเรียนประจำที่นี่เป็นระบบ full time postdoc นะฮะที่นี่เราใช้ระบบ tenure track tenure track คืออาจารย์เนี่ยจะเซ็นสัญญา4 ปีกับมหาลัยแล้วครบเวลาเมื่อไหร่อาจารย์ต้องเสนอผลงานมันไม่ใช่เป็นไลฟ์สไตล์เราเป็นมหาลัยแห่งที่2ที่ทำแบบนี้นะอันแรกคือ AIT แล้วก็เราตั้งใจที่ว่าจะเป็นมหาลัยวิจัยชั้นนำฉะนั้นเราจะทำเฉพาะ frontier research เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันทั่วโลกมันแบ่งกันเป็นแบบเราเรียกว่า teaching university สอนปริญญาตรีเยอะๆกับ research university มีปริญญาโทที่ปริญญาเอกใหญ่ๆเวลาเขาวัดมหาลัยเนี่ยเขาวัดแบบมหาลัยวิจัยฉะนั้นมหาลัยไทยเวลาวัดมันถึงอยู่ข้างล่างเพราะผลงานวิจัยเราไม่ได้เยอะเรา teach เป็นหลักไม่แต่เราทั้งหมดทั้งมหาลัยเป็นเด็กปริญญาตรีสัก 80% ครับมหาลัยเมืองนอกเนี่ยปริญญาตรีสัก 50% โทเอกนี่ 50%อาจารย์ขอถามแทรกนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์ผมมีคำถามมากมายเลยคำถามหนึ่งคือหลายคนเวลานึกถึงมหาลัยคือเรา copy เด็กให้ได้เยอะที่สุดแต่ในขณะที่นี่อาจารย์เน้นคำว่า frontier research ใช่มันสำคัญยังไงครับอาจารย์เพราะหลายคนก็พูดก็มี AI แล้วทำไมต้องมี research สำหรับคนที่อาจจะไม่รู้นะอาจารย์นะเฮียวิทย์เห็นที่ตอนนี้ทำกับเราไหมฮะครับก็คือบอกขึ้นภาษีสินค้าที่คุณส่งมาเพราะเราขายเขาเยอะมากครับถามว่าสินค้าที่เราขายเข้าไปเยอะๆเนี่ยมาจากไหนมาจากผู้ลงทุนของเขามาตั้งโรงงานที่นี่เพื่อให้แรงงานถูกๆของเราแล้วเอาสินค้าเข้าไปขายจะได้ถูกๆก็คือถ้าเรายังรับ FDI เนี่ยแล้วเราเป็น manufacturing base เนี่ย margin ของเราจะต่ำมากบางมากๆอาจารย์พูดเราเป็นแค่ OEM ที่ผ่านมา OEM ที่แย่ด้วย OEM ที่แย่อีกเฮียวิทย์ใช้ iPhone ไหมผมใช้ตอนนี้ขายอยู่800-900 เหรียญละทุนมัน400 เหรียญเขากำไรอยู่400 เหรียญนะ400 เหรียญคนจีนประกอบได้26 เหรียญครับคนจีนที่นั่งประกอบเป็นแสนคนเนี่ยได้เครื่องละ26 เหรียญนะมาจิ้นมันอยู่ที่เทคโนโลยีนะฮะน้ำจิ้นไม่ได้อยู่ที่ manufacturing ครับมันเหมือนประเทศไทยประกอบเป็นตีทอยเอเชียประกอบแคมรี่ขาย1.7 ล้านเงี้ยถามว่าคนประกอบได้กี่ตังค์ฉะนั้นการที่เรารับ FDI แล้วเราประกอบแล้วเราส่งออกเยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราได้มาจิ้นเยอะๆนะครับเจ้าของเทคโนโลยีจึงได้เยอะถูกฉะนั้นจะต้องทำ R&D ขึ้นไปต้องมีเทคโนโลยีของตัวเองแล้วนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องมีไอ้พวก frontier research ไม่ใช่พวก generic research แล้วรัฐบาลต้องสนใจเรื่องนี้ไม่ใช่สนใจว่าเราจะได้มีคนมาลงทุนเท่าไหร่เพราะลงทุนไม่มีประโยชน์เลยถึงจุดหนึ่งครับอาจารย์ผมถามนิดหนึ่งอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วผมเสริมนิดนึงว่าพออาจารย์บอกว่าเราต้องมีนักวิจัยแต่ขณะเดียวกันโมเดลของอาจารย์บอกว่าเราไม่ผูกมัดให้เด็กเนี่ยเด็กที่เก่งมาเรียน research ฟรีแล้วเขาไปไหนก็ได้มันต่อจิ๊กซอว์ไงอาจารย์เด็กไทยที่เก่งทุกคนนะฮะถ้าอยากจะเรียนต่อได้สอบชิงทุนแล้วไปเมืองนอกถามว่าชิงทุนแล้วไปเมืองนอกแล้วกลับมาไหมไม่ทราบแต่ที่นี่เรากำลังบอกว่าแล้วถ้าเด็กมันไม่มีทุนที่จะไปเรียนเมืองนอกแล้วมันเด็กเก่งเมืองไทยเด็กอยู่ในป่าเป็นช่างเผือกเนี่ยเราทำไงถ้าเราสามารถสร้างสถานที่ที่สร้างนักวิจัยเก่งๆเทียบเท่ากับเมืองนอกไม่ใช่ว่าเด็กเก่งทุกคนต้องไปเมืองนอกเนี่ยอย่างน้อยเราแคปเจอร์เขาไว้ได้ส่วนหนึ่งแล้วนั่นคือสิ่งที่เราทำที่นี่แล้วนี่คือผลงานของเด็กกลุ่มนั้นคือพวกนี้อาจารย์จะต่อยอดทางปัญญาให้เขาให้เขาเดินหน้าต่อไปแล้วก็เป็นอิสระเรื่องเขาเองถ้าอยากไปเมืองนอกคุณไปเมืองนอกแต่ถ้าคุณไม่อยากไปเมืองนอกคุณมีอะไรวิจัยดีๆของประเทศไทยไหมมีแล้วคุณอยากอยู่ที่นี่ได้ไหมได้คุณได้ทุนด้วยแต่ตอนนี้เด็กเก่งของเรา 100% อาจจะหายไปที่ในระบบเมืองนอกที่ไหนตอนนี้เราอาจจะแคปเจอร์ไว้ 5% 10% อยู่ในเมืองไทยทีนี้ถ้ารัฐบาลคีปออนทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างเทคโนโลยีเบสในเมืองไทยได้ครับคุยกับอาจารย์ไพรินทร์มาแล้วเนี่ยผมว่าอยากดูมหาวิทยาลัยเพราะว่าที่นี่เนี่ย 3,500 ไร่เลเยอร์ไม่เหมือนมหาวิทยาลัยที่ผมเคยเจอนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูนี่ไหมครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง 3,500 ไร่นี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุยกับอาจารย์ไพรินทร์อาจารย์บอกว่าเราไม่ได้แบ่งเป็นคณะนะครับแต่ว่าแบ่งออกเป็นกลุ่มผมไม่รู้จะเรียกว่ากลุ่มวิชาดีไหมอาจารย์ออกมาเป็น4อยากให้อาจารย์อธิบายนิดตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยนี่คือกลุ่มวิชาอะไรครับอาจารย์ผมเล่างี้แล้วกันนะจริงๆเทคโนโลยีในโลกเนี่ยที่สำคัญมันมีอยู่10 สาขานะแต่ใน10 สาขาเนี่ยในเทคโนโลยีนะแคตตากไรซ์ออกมาเป็น4เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกที่เรารู้จักคือดิจิทัลโอเคชัดเจนเรื่องที่2พลังงานเรื่องที่3วัสดุเรื่องสุดท้ายคือไบโอ
แต่วันนี้จะมาเรื่องที่สำคัญที่เกี่ยวกับ AI นะเพราะ AI นี่มีตั้งแต่ ChatGPT ใช่ไหมเขาเรียกเป็น computational AI แต่ที่เราอยู่นี้จะเรียก physical AI physical AI ก็หมายความว่าเอา AI ใส่เข้าไปในโรบอท อ๋อ AI ใส่เข้าไปในกายภาพคือโรบอท ไอ้เจ้านี้เขาเรียก exoskeleton นะครับมันจะสอนให้เราเดินได้นะครับแล้วอาจจะ optimize สมมติน้ำหนักได้สูง 170 ครับ ไอ้เจ้า AI มันก็จะเรียนรู้ แล้วจากการสอนมัน 2-3 ครั้งเนี่ยมันจะทำได้แทนเลย คล้ายๆ machine learning ไปด้วย ใช่ครับ หลักๆเลยตัวเนี้ยมันใช้ช่วยสำหรับคนที่เดินไม่ได้ให้เดินได้ แล้วก็หรือทำกายภาพก็ได้ อันนี้เข้าข่ายพวกแบบ medical engineering อ่ะ เรียกว่า biomedical engineering โอ้เพราะว่าตอนนี้มันสาขานะ ใช่ แลบหุ่นยนต์ที่นี่นะในที่สุดเป็นแลบเดียวในประเทศไทยเลยที่เข้าไปอยู่ในแรงกิ้งของโรบอติกส์ตอนนี้ โอ้โห เมื่อกี้เราไปห้องแลบนะครับทางด้านหุ่นยนต์โรบอติกส์อันนี้จะมาประยุกต์ใช้จริงเป็น real world application ที่เห็นก็จะส่งหุ่นยนต์เข้าไปในท่อน้ำมันที่จะเห็นนะ โทษนะอันนี้ตรวจข้างใน ใช่ครับ เข้าไปอยู่ในท่อ ใช่เป็นการตรวจสอบเวลาที่โรงงานเขาจะมีพีเรียดในการตรวจสอบท่อว่าท่อที่ใช้ไปหลาย ๆ ปีเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงบ้าง รั่วไหม ใช่ กร่อนไหม ใช่ อ๋อ คือเราตอบโจทย์อุตสาหกรรมจริง ครับ เราไม่ได้ทำขึ้นมาแบบนั่งเทียนนะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ตอบโจทย์นะเขาก็ไม่เชื่อ commercialize ไม่ได้อีก ไม่เขาไม่เชื่อมหาอะไรดูทำอะไรตัวเอง อาจารย์ถามนี่แล้วจากวันนี้นะครับ จากตัวเนี้ยไปสู่สิ่งที่ commercialize ใช้ได้จริง มันผ่านอีกกี่สเต็ปครับ ผมว่าน่าจะอีกหนึ่งสเต็ปเท่านั้นครับ อีกแค่สเต็ปเดียวอ่ะ นี่เครื่องอะไรเอ่ย ครับเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบ2ผ่านนะครับก็คือปกติกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเนื่องจากว่าข้อจำกัดทางฟิสิกส์ของแสงเนี่ย ครับ ทำให้กำลังขยายของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 เท่า ซึ่งทำให้เราเห็นได้แค่ระดับแบคทีเรีย ครับ แต่ว่าโลกนี้มันจะมีสิ่งที่เล็กกว่านั้นไปอีก เป็นไวรัสเป็นอะตอมอะไรเงี้ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เปลี่ยนจากการใช้แสงเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนบีมก็คือใช้ลามอิเล็กตรอนทำให้กำลังขยายสูงขึ้น ครับ เครื่องของเราเนี่ยก็จะถึงระดับ 150 ล้านเท่า โห ก็ทำให้เราถ่ายรูปอะตอมได้ โอเค พูดง่ายคือผมใช้คำว่างานขั้นสูงเนี่ยมันจำเป็นต้องมีเครื่องมือตรวจวัดที่ละเอียดถี่ถ้วนที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วที่นี่จุดเด่นก็คือว่าห้องแลบมันเปิด 24 ชั่วโมง ครับ สมมติว่าเด็กทำงานจน5 ทุ่มเนี่ย ครับ ถ้าเป็นที่มหาลัยในกรุงเทพก็อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมารับแซมเปิลอันนี้รันเสร็จกลับไปนอนสบายออกผลออกแล้ว กลายเป็นผลงานมากกว่าเดิม โอ้โหอาจารย์น่าชื่นใจมากคือผมไม่เคยรู้ว่า เรามีอย่างนี้ ตอนนี้ผมว่าสำคัญคือทำให้คนไทยตระหนักว่านักวิทยาศาสตร์สำคัญอย่างไร เราอยากเห็นประเทศไทยก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ไม่ใช่คาดหวังแต่มีคนมาลงทุน เราเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเอง ใช่เนี่ยครับข้อสุดท้ายการทำให้ประเทศไทยยิ่งใหญ่ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เหมือนที่เกาหลีทำเหมือนที่ญี่ปุ่นทำเหมือนที่สิงคโปร์ทำแต่ว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ถามวันนี้บอกว่าถ้าผมจะใส่เงินทำบุญแล้วได้บุญเร็วที่สุดคืออะไร ทอดกฐินนะฮะใส่เงินวันนี้ปีหน้าเห็นประตูวัดเกิดขึ้นมา ครับ เห็นหลังคาโบสถ์เกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่การศึกษาเนี่ยมันต้องทำแล้วเป็น10 ปี20 ปี30 ปี40 ปี เด็กจบมปลายที่นี่เนี่ยกว่าเขาจะจบปริญญาเอกเนี่ย10 ปีนะฮะแล้วกว่าเขาจะทำผลงานดีๆเนี่ยก็อยู่อีก10 ปี ครับ มันมีตัวเลขที่ว่าคนที่ได้โนเบลไพรส์นะฮะผลงานที่ได้โนเบลไพรส์เกิดขึ้นตอนอายุ39เฉลี่ย ครับ แต่ตอนเขาได้โนเบลไพรส์เนี่ยเขาไปดูตอน5-60ถูกไหม ครับ ฉะนั้นเด็กจบอายุ18-19ที่นี่จนกระทั่งเราเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้โนเบลไพรส์เนี่ยต้องรอเขาถึง6-70ใช่ไหม ครับ เรารอได้ไหม40 ปีนี่คือความยากลำบากของการศึกษาที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องมีความเชื่อแล้วเราต้องรอเราต้องอดทน ครับ มันไม่มีอะไรลงทุนวันนี้พรุ่งนี้ได้ นะฮะอย่าถามว่าลงทุนเพื่อการศึกษาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ให้ได้อะไร ครับ อาจารย์ไม่กลัวเรื่องสมองไหลเลยครับ เก่งเยอะๆ สมมติตั้งแต่กำเนิดวิทย์มานะฮะ ไปเรียนปั๊บไปทำงานที่ต่างประเทศ มาเป็นนักวิจัยที่นี่ สถาบันวิทยาสิริเมธี เสร็จแล้วไปอยู่ที่อื่น อาจารย์กลัวเรื่องนี้ไหมครับ เรากลัวแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ปัญหานี้มันมีมาอยู่แต่เดิม รัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลที่ให้ทุนการศึกษาเยอะนะฮะ ครับ ทุนของสกวทุนของอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยเรียนออกไปเรียนจบแล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ส่วนใหญ่จะส่งของเข้ามหาลัย ครับ ซึ่งมหาลัยต่างจังหวัดจะไม่มีการวิจัยฉะนั้นเราเวสคนพวกนี้ไปฉ
ฉะนั้นถ้าเรามีสถาบันศึกษาที่ดี แล้วถ้าเกิดใครเห็นประโยชน์ที่นี่มาช่วยกันสร้างที่นี่ ครับ แล้วให้คนเห็นว่ามันมีสถาบันวิจัยที่เขากลับมาแล้วทำต่อได้ แล้วมันเป็นฟอนเทียด้วย ครับ นะฮะเราก็จะแก้ไขสถานการณ์นี้ไป อืม ฉะนั้นเราไม่ได้ไปบังคับให้เขากลับมา แต่เราทำให้เขาเห็นว่าเขาควรจะกลับมาเขาอยากจะกลับมาเขากลับมาได้ โอเค แต่ถ้าเราไม่เริ่มตรงนี้แล้วยังไงสถานการณ์เหมือนเดิมเลย ก็ไม่ได้เริ่มสักที เพราะว่าเขาไหลออกไปเพราะว่าเขาไหลกลับมาไม่ได้ โอเค เคลียร์ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่เป็นพลังขับเคลื่อนประวัติศาสตร์โลกในยุคหลายศตวรรษที่ผ่านมานั้นคือสิ่งที่เรียกว่าวิทยาการ วิทยาการจะเกิดขึ้นไม่ได้หากว่าไม่มีสิ่งที่เรียกกันว่า frontier research ครับคำถามก็คือว่าแล้วประเทศไทยเราล่ะครับมีสิ่งนี้เพียงพอแล้วหรือยังอนาคตคือเรื่องหนึ่งครับแต่การวางรากฐานพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการก้าวกระโดดในอนาคตสำคัญเสมอและที่นี่ครับสถาบันวิทยาสิริเมธีคือสถาบันที่จะเป็นการสร้างนักวิจัยเพื่อเดินหน้าไปสู่การที่จะผลักดันประเทศไทยด้วยสิ่งที่เรียกกันว่า frontier research และที่นี่สถาบันวิทยาสิริเมธีครับ